นี่เนี่ยดูห้องสภาพตอนนั้นนะครับผมพูดเลยว่ามันแบบไม่มีพื้นที่สำหรับการถ่ายทำนะครับแต่ปัจจุบันนี้ฟุ๊บเรียบร้อยผมมีพื้นที่ไว้ถ่ายทำนะครับห้องมันดูกว้างขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมแม่งแต่ตรงนี้มันรกไปหน่อยไม่ดีเดี๋ยวค่อยแก้แล้วกันนะครับโอเคฮะ very good I hit record a job, you can't ignore it. I'm transforming now these cars and planes, I'm always boarding. Just out touring down in Charlotte like I play for Hornets. When I'm performing, never boring, now you can't afford it. Champagne Perrier, Finnish friends on my face. Looking like I'm from the deep. These no Cartiers. Pockets deep, bro. I can make it in my seat, bro. Do you, I'm doing me, bro. Making noise, use a beat, bro. Whoa, I press the button and the doors go off like. That money clip us now, the new now looks like. Whoa, upgrade her diamonds, now her girlfriends are like. Whoa. Neighborhood on the scene, neighborhood on the strip, neighborhood be the name. คลิปนี้ก็เป็นการที่แบบว่าผมได้ทำการจัดห้องใหม่บริการห้องใหม่มันกว้างกว่าเดิมแล้วฮะเอาไว้แบบว่าผมสามารถถ่ายของรีวิวหรือว่าถ่ายอะไรอย่างอื่นได้นะครับผมแล้วก็คนที่สำหรับรอคลิปมอเตอร์ไซค์นะครับผมอันนี้ผมขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับกล้องผมนะฮะเนี่ยผมใช้กล้องถ่ายคือตัวนี้ครับผมเห็นไหมเดี๋ยวสักครู่ครับผมลืมเปิดไอ้นี่ครับผมโปรดักโชว์เคสครับโอเคผมเปิดโปรดักโชว์เคสแล้วครับผมนี่ครับกล้องตัวนี้ครับผมคือเป็นกล้องที่ผมใช้ถ่ายขับมอเตอร์ไซค์มาตลอดนะครับตั้งแต่ผมขับมอเตอร์ไซค์ EP แรกเลยนะครับผมก็เป็นกล้องที่ผมใช้มานานแล้วนะครับคือตัว EKEN AH9 นะครับผมด้วยตามสภาพนะอยู่มานานเกือบ5 ปีแล้วนะครับผมนี่ครับผมเปิดแล้วนะจอไม่ขึ้นแล้วครับผมจอมันไม่ขึ้นแล้วก็ไฟล์ยังทำงานอยู่นะกดถ่ายได้ปกตินะครับแต่ว่าด้วยคำที่ว่าตัวเคสตัวนี้นะครับมันไปตามสภาพนะครับผมก็สำหรับคลิปมอเตอร์ไซค์ต้องขออภัยนะผมอาจจะไม่มีแล้วนะครับจริงๆก็เนื่องจากว่ากล้องไอชันคาเมล่าของผมนะมันไปแล้วนะครับผมก็จะทำคลิปตอนนี้ครับหลังจากตรงนี้นะผมอาจจะทำคลิปกับคอนเทนต์ในห้องตรงนี้ครับผมเพราะว่าผมไม่ทำการจัดห้องใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมห้องมันเลยกว้างขึ้นนะครับนี่มันกว้างขึ้นแล้วนะคือถ้าผมเก็บนี่ผมก็มีพื้นที่ในการทำงานตรงนี้ครับผมสามารถถ่ายตรงนี้ได้เป็นไงว่างไหมว่างนะแล้วก็ผมก็สามารถเปิดไฟจัดไฟได้ตรงนี้ครับผมไว้ถ่ายทำอะไรได้นะครับผมได้มีพื้นที่ในการใช้สอยในการทำคลิปนะครับผมได้สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้อีกมากมายเอาแบบคอนเทนต์ได้นะครับผมโอเคนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยครับผมสำหรับคลิปมอเตอร์ไซค์นะครับผมเพราะว่าอย่างแรกเลยเพราะว่าคลิปมอเตอร์ไซค์อย่างที่ผมบอกก็คือคลิปมอเตอร์ไซค์คืออาจจะไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าผมอาจจะเก็บตังค์คือตอนนี้ผมมีเป้าหมายหลายอย่างนะครับในชีวิตผมใช้วางของครับผมเพื่อมาใส่ตรงนี้ครับผมตรงที่ผมวางของนี่แหละเพราะว่าวันนี้ของบนโต๊ะผมเยอะมากผมเลยอยากซื้อที่ชั้นวางของนะครับแล้วก็ซื้อตู้ความชื้นนะครับตู้ความชื้นไว้ใส่กล้องนะแล้วอีกอย่างครับคุณก็สงสัยว่าตอนนี้ผมใช้กล้องอะไรถ่ายเพราะว่ามุมที่ผมได้คือมุมมันกว้างมากนะครับคือกล้องผมใช้ผมเป็นกล้อง Sony ZV-1 นะครับผมก็เป็นกล้องที่เป็นกล้องคอมแพคนะครับผมที่มันแบบดีจริงๆมารีวิวอีกรอบนึงนะครับสำหรับกล้อง Sony ZV-1 แล้วกันนะครับเพราะว่ากล้องผมใช้ถ่ายตอนนี้ผมมี2หลักนะครับก็มี Olympus นะครับแล้วก็มี Sony ZV-1 แต่ผมว่าจะเก็บตังค์ซื้อ GoPro 7 นะ GoPro 9 GoPro 8 ไม่ซื้อนะด้วยความที่ว่างบผมมันไม่ค่อยมีเยอะนะครับก็จะเก็บตังค์ซื้อกล้องก่อนแล้วก็ไปที่ GoPro แล้วก็ไปที่ตู้ความชื้นนะครับกล้องอาจจะซื้อเลนส์ไปด้วยเนาะซื้อแค่เลนส์ฟิกเลนส์เดียวโอเคครับไม่มีอะไรแล้วน้องวันนี้คลิปนี้จริงๆเพราะว่าผมไม่มีคลิปอะไรลงเลยครับเพราะว่าตอนนี้ผมทำคือทั้งวันเนี่ยผมนั่งเขียนแผนว่าจะจัดห้องไงให้มันมีพื้นที่กว้างสำหรับการถ่ายคลิปวิดีโอการจัดทำคลิปนะครับโอเคบ๊ายบายครับ